บทเรียนที่ 4 อยากได้ อยากได้ ฉันอยากได้ รถใหม่ ฉันอยากได้ รถใหม่ ฉันอยากได้ ชุดใหม่ ฉันอยากได้ ชุดใหม่ ฉันอยากได้ กระเป๋าใหม่ ฉันอยากได้ กระเป๋าใหม่ แล้วคุณล่ะ อยากได้อะไร แล้วคุณล่ะ อยากได้อะไร ฉันชอบดอกไม้ ฉันชอบดอกไม้ ฉันชอบเงิน ฉันชอบเงิน ฉันอยากมีบ้านใหม่ ฉันอยากมีบ้านใหม่ ฉันรักแมว ฉันรักแมว คุณชอบกินอะไร คุณชอบกินอะไร คุณชอบทานอะไร คุณชอบทานอะไร กินอะไรครับ กินอะไรครับ ฉันอยากกินสปาเกตตี้ แล้วคุณล่ะจะกินอะไร ฉันอยากกินสปาเกตตี้ แล้วคุณล่ะจะกินอะไร ผมชอบกินสเต็ก ผมชอบกินสเต็ก สปาเกตตี้ของฉันอร่อยมาก สเต็กของคุณอร่อยไหมคะ สปาเกตตี้ของฉันอร่อยมาก สเต็กของคุณอร่อยไหมคะ สเต็กของผมก็อร่อยครับ สเต็กของผมก็อร่อยครับ ตัวเลขไทย 31 ถึง 40 ตัวเลขไทย 31 ถึง 40 31 31 32 32 33 33 34 34 35 35 36 36 37 37 38 38 39 39
40 40สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับคุณครูสวัสดีจ้าเธอกำลังจะไปไหนจ๊ะสวัสดีจ้าเธอกำลังจะไปไหนจ๊ะผมต้องการจะไปห้องสมุดห้องสมุดไปทางไหนครับผมต้องการจะไปห้องสมุดห้องสมุดไปทางไหนครับห้องสมุดไปทางนี้จ้าห้องสมุดไปทางนี้จ้าขอบคุณครับคุณครูขอบคุณครับคุณครูนี่คืออะไรคะนี่คืออะไรคะนี่คือผลไม้ค่ะนี่คือผลไม้ค่ะนี่คืออะไรคะนี่คืออะไรคะนี่คือผักนี่คือผักฉันไม่ชอบกินผักฉันไม่ชอบกินผักนั่นคืออะไรคะนั่นคืออะไรคะนั่นคือต้นไม้นั่นคือต้นไม้นี่คืออะไรคะนี่คืออะไรคะนี่คือหนังสือนี่คือหนังสือนี่คืออะไรคะนี่คืออะไรคะนี่คือปากกาและนั่นคือสุนัขนี่คือปากกาและนั่นคือสุนัขสวัสดีจ้าทุกคนแนะนำตัวด้วยนะคะสวัสดีจ้าทุกคนแนะนำตัวด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนำตัวทีละคนนะคะแนะนำตัวทีละคนนะคะผมชื่อเคนอายุ5 ขวบชอบกินก๋วยเตี๋ยวและชอบเต้นครับผมชื่อเคนอายุ5 ขวบชอบกินก๋วยเตี๋ยวและชอบเต้นครับฉันชื่อแก้วอายุ4 ขวบอาศัยอยู่ที่กรุงเทพชอบสีชมพูไม่ชอบกินผักค่ะฉันชื่อแก้วอายุ4 ขวบอาศัยอยู่ที่กรุงเทพชอบสีชมพูไม่ชอบกินผักค่ะผมชื่อบีมบ้านอยู่ที่ลาดพร้าวชอบขี่จักรยานครับผมชื่อบีมบ้านอยู่ที่ลาดพร้าวชอบขี่จักรยานครับผมชื่อกล้าชอบกินขนมและชอบฟังเพลงครับผมชื่อกล้าชอบกินขนมและชอบฟังเพลงครับยินดีต้อนรับทุกคนค่ะและยินดีที่ได้รู้จักยินดีต้อนรับทุกคนค่ะและยินดีที่ได้รู้จัก